สวัสดีค่ะสวัสดีสาวๆทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับเกมกี้ชาแนลอีกแล้วนะเห็นหน้าสดแบบนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะวันนี้แก้มจะมาสอนแต่งหน้านะคะแต่ว่าลุควันนี้เนี่ยแก้มจะมาแบบบ้านๆนิดนึงก็คือเหมือนแบบจะนึกไม่ออกเลยว่าจะแต่งลุคอะไรแต่ว่าที่จะมาทำวันนี้เพราะว่าฉันจะมาเหอะอันนี้แกนี่เห็นไหมเนี่ยอุ้ยตายแล้วมันใหญ่เบิ้มมากเลยทุกคนRainforest of the Sea นะคะนี่ซึ่งแบบทุกคนก็จะงงว่าเฮ้ยมันคือกล่องอะไรวะแก้มก็ไม่รู้ไม่ใช่แก้มรู้นะแก้มคือเปิดมาแล้วนี่นะคะเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องสำอางจากทั้งหมดเลยนะคะเขาทำ Collection of the Sea มาก็คือเหมือนแบบว่าน่ารักยิบเก๋หรูหราอลังการมากเดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องสำอางทั้งหมดที่เขาให้มาในนี้นะมาแต่งหน้าในลุคนี้กันว่ามันจะต้องแบบผลิตภัณฑ์เป็นยังไงคือเดี๋ยวจะมาลองเปิดพร้อมๆกันเลยว่าตัวนี้เป็นยังไงนะคะแต่ว่าแอบบอกนิดนึงว่าแอบทารองพื้นนางมาแล้วหลายครั้งค่ะนางรองพื้นนางดีเลิศมากนะคะแต่เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ตัวอื่นให้เห็นกันว่ามันมีอะไรบ้างในนี้แล้วก็มีอะไรที่มันน่าสนใจเปิดมาที่อันขวดแรกเลยอันนี้มันชื่อว่า Deep Gift Cleansing Gel เป็นเหมือนกับว่า cleansing นะคะล้างเช็ดเครื่องสำอางล้างเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นอันนี้ยังไม่ลองต้องไปลองก่อนนะคะเดี๋ยวไปติดตามในเพจแล้วกันตัวอื่นที่เกนยังไม่ได้ลองแล้วก็แบบจะลองให้ดูตัวต่อมานะคะเป็น setting mist ก็คือเหมือนเป็นสเปรย์ setting หน้านะคะเหมือนกับว่าฉีดก่อนแต่งหน้าก็ได้หลังแต่งหน้าก็ได้นะคะเพื่อให้เครื่องสำอางติดทนยาวนานแล้วช่วยให้ควบคุมความมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหน้าไม่ได้ทาอะไรนะแก้มก็จะฉีดสเปรย์ตัวนี้เข้าไปก่อนอุ้ยหอมมากเป็นกลิ่นแบบ fresh ค่ะกลิ่นสดชื่นมากๆเลยรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรมันจะรู้สึกชุ่มๆหน่อยคือมันไม่ได้เหนอะนะแต่มันเหมือนกับว่ามันเหนียวหน่อยนะคะคือเหมือนเตรียมพร้อมจะรับเครื่องสำอางตัวอื่นๆแล้วตัวต่อมานะคะอันนี้เนี่ยจะเป็น Hydring Boost Ding of H2O โอ้ยเป็นครีมนะคะเป็นเจลเซรั่มเลยเหมือนไปแบบช่วยให้ผิวอุ้ยแม่หล่นคว่ำเนื้อจะเป็นแบบเจลใสๆอย่างนี้เลยกลิ่นคล้ายๆกับพวกแบบสเปรย์ที่นางมีเมื่อกี้เลยนะคะแล้วเนื้อเจลเนี่ยค่อนข้างซึมง่ายชิ้นต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสลิปปิ้งของใต้ตาเลยนะคะสลิปปิ้งมาร์คของใต้ตาน่ะแบบมันจะเป็นรูปทรงแบบวอลใต้ตาอย่างนี้เลยนะก็จะแบบเอาไว้มาร์กนะคะก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาก็ทำให้ผิวใต้ตาดีขึ้นแล้วก็น่าจะไปช่วยพวกเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหนังใต้ตาตรงนี้ตัวต่อมานะคะก็จะมาในส่วนของเมคอัพกันแล้วทีนี้ก็จะมีรองพื้นซึ่งรองพื้นเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด3สีแต่ว่าแก้มลองมาแล้วแหละว่าแก้มมาใช้ตัวสี Light Medium Neutral นะคะตัวนี้ซึ่งรองพื้นของเขานะแก้มอยากแบบพรีเซนต์มากเป็นขวดแบบนี้ใช่ปะนี่พอเปิดออกมานะคะมันจะเป็นเหมือนปุกฝากดแบบนี้นะคะกดแล้วมันก็จะดูดเนื้อรองพื้นมาแล้วก็จะแบบหยดลงบนหน้าได้สบายใจชอบเลยเขาไม่ได้ให้แค่รองพื้นมาอย่างเดียวนะเขาให้นี่มาด้วยแปรงลงรองพื้นซึ่งแปรงนางจากที่แก้มสัมผัสมานะคือความนุ่มเนี่ยความเกลี่ยเนี่ยมันกำลังได้ฟินิชลุคที่ธรรมชาตินะคะไม่ดูหนาเพราะว่าแปรงมันไม่ได้แน่นขนาดที่แบบว่าทาแล้วจะแบบแน่นบนหน้าอะไรเงี้ยอันต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นตัวเด็ดตัวดังเลยนะคะเป็น Radiant Drop ก็คือเหมือนจะเป็นน้ำมันแล้วกันเนาะใช้คำว่าอะไรดีอะน้ำมันนะคะแบบเอาไว้หยดก่อนแต่งหน้าก่อนใช้เนี่ยต้องเขย่าก่อนมันจะช่วยให้พวกเครื่องสำอางเนี่ยติดทนยิ่งกว่าการใช้สเปรย์อีกนะแล้วก็เหมือนมันไปสมานผิวให้ผิวหลังจากการลงรองพื้นเนี่ยเนียนขึ้นนะคะก็จะหยดแบบนี้นี่ให้เราเนี่ยเอานิ้วเกลี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบน้ำมันหน่อยมันเนี่ยแบบเนี้ยกลิ่นมันเป็นออยล์เลยแล้วก็ค่อนข้างมันนะคะแก้มแนะนำว่าให้หยดแต่น้อยๆเพราะว่าเดี๋ยวแบบมันจะมันเกินไปต่อมาคือขั้นทารองพื้นกันเลยซึ่งแบบแก้มรู้สึกขัดใจนิดนึงกับไอตัวปั๊มตัวหัวปั๊มของเขานะมันรู้สึกมันแบบหยิบผลิตภัณฑ์มาได้น้อยอะแล้วมันต้องจุ่มหลายรอบดูดิคือมันต้องปั๊มตลอดเลยครั้งแรกที่ใช้เลยเห็นปะทุกคนเห็นเนื้อมันไหมคือมันเหมือนแบบมันเป็นในลุคธรรมชาตินะเกลี่ยแล้วมันกระจายผิวดีแต่ไม่ได้ให้แบบว่าการปกปิดที่ขนาดนั้นนะถ้าจะต้องการเพิ่มการปกปิดเนี่ยแนะนำว่าใช้คู่กับฟองน้ำนะคะจะได้ลุคที่แน่นกว่าคิดว่ามันดูเบาไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวแกพอใช้คู่กับฟองน้ำแล้วกันนะถ้าใช้คู่กับฟองน้ำเนี่ยก็จะลุคมันก็จะแน่นขึ้นต่อมานะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์อันนี้ของทาร์ตเหมือนกันแต่ว่าฉันซื้อข้างนอกนะคะอันนี้คือราคาประมาณ 1,200 บาทซื้อจาก Shopee
ทีเนี้ยพอลงเสร็จปุ๊บนะหน้าก็จะแน่นนะคะประมาณเนี้ยต่อคือแก้มก็จะลงแป้งฝุ่นแก้มก็จะใช้ของนางโคงค่ะเสร็จแล้วนะแก้มก็จะมาลงคอนทัวร์นะคะวันนี้ใช้ของ Benefit Hoola ค่ะอันนี้นะคะแก้มก็ไปเขียนคิ้วมาเสร็จเรียบร้อยในเซตของเขาเนี่ยก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยเป็นอายแชโดว์ทุกคนทุกสีของเขาเนี่ยเป็นเนื้อชิมเมอร์หมดเลยอะ8 สีนะคะที่อยู่ในพาเลตก็จะเป็นแบบเน้นธรรมชาติวาวๆแบบนี่นะเป็นการแต่งมาแล้ว1ข้างนะคะเริ่มแรกนะคะแก้มเนี่ยจะใช้สีทองอันนี้นะคะจะเอามาทาทั่วบริเวณเปลือกตาค่ะทาไปทั่วบริเวณเปลือกตาหลังจากนั้นนะคะให้จุ่มสีตาลเข้มอันนี้นะคะนำมาคัดเบ้าบริเวณหางตาทาบริเวณขอบตาล่างด้วยนะคะแก้มนะคะจะใช้นิ้วก้อยจุ่มสีอันนี้นะคะเป็นแบบอย่างนี้นำมาทาบริเวณหัวตาค่ะแล้วก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะโดยอายไลเนอร์เนี่ยก็จะเขียนยาวออกมาแบบนี้แก้มใช้ของยี่ห้อนามินะคะนามิตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นต่อมาคือจะมาปัดแก้มขอใช้เป็นของยี่ห้อ Chanel ตัวนี้ละกันนะคะจะเป็นชมพูแบบธรรมชาติอันนี้จะเป็นสี72นะคะ Rose Natural นะคะอันนี้นะแก้มไปใส่คอนแทคเลนส์มาเรียบร้อยนะคะจะเป็นของยี่ห้อโอเลนนะคะซื้อจากเกาหลีก่อนจะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นไฮไลท์นะคะในนี้เขามีมาให้อยู่ในนั้นด้วยซึ่งไฮไลท์เนี่ยแก้มอยากจะแนะนำสำหรับใครที่กำลังหาไฮไลท์แบบอยากได้อันใหม่อะไรเงี้ยมันดีมากเลยอ่ะมันแบบนี่นะคะเปิดมามีทั้งหมด1 2 3 4ค่ะ4เฉดเดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะคะหลังแขนดูสิทุกคนโอ้ my god คือแบบเนื้อมันแบบละเอียดนะคะเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่คือเอาแปรงปัดแก้มมาปัดนะแปรงไฮไลท์หายคือไฮไลท์แบบสวยมากและอันสุดท้ายนะคะทีนี้ก็จะมาปิดจ็อบกันแล้วคือการทาลิปสติกในพาเลตเนี่ยเขาก็มีลิปมาให้ด้วยนะเนื้อของเขาเนี่ยจะไม่แมตต์จนแห้งอะไรเงี้ยสีที่ใช้วันนี้นะคะจะเป็นสี Solright นะคะรู้อ่านถูกป่ะจะเป็นสีชมพูตุ่นๆนะคะเนื้อเป็นครีมมี่นิดๆนะคะสวยอยู่อะบ้านมันเป็นครีมมี่ตอนแรกแกไม่ว่าเนื้อแมตต์แต่พอทามาแล้วเอาแอบเป็นครีมมี่อันนี้นะคะก็จะเป็นฟินิชลุคที่ได้นะคะเป็นงานแบบงานผิวแบบฉ่ำงานโกลว์วันนี้นะคะแกก็ต้องลาไปแล้วนะคะทุกคนแล้วเนี่ยที่เห็นคือเป็นแบบความรู้สึกจริงๆที่ใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงเลยสุดท้ายนะคะหลังจากแต่งหน้าเสร็จเนี่ยฉีดสเปรย์สักรอบนะคะแบบว่าล็อกเครื่องสำอางแบบแน่นหนาวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปแล้วทุกคนใครมีอะไรสงสัยนะคะคอมเมนต์ถามมานะอาจจะมาตอบค่ะวันนี้นะคะต้องลาไปแล้วบ๊ายบายไม่ได้เข้าตา